วัสดีค่ะก็กลับมาพบกับกบอีกแล้วนะคะกับคลิปพาเที่ยวหลวงพระบาง EP 2 ค่ะวันนี้เราก็ตื่นเช้ารับปีใหม่ 2018 เลยค่ะตื่นแล้วหิวมากต้องไปเดินหาอะไรทานก่อนนะคะเช้าวันนี้ค่ะกบรู้สึกว่าอยากจะนั่งทานเบรคฟาสต์ในคาเฟ่เก๋ๆสไตล์ฝรั่งเศสค่ะก็เลยนึกถึงร้านโจมาเมื่อวานมาแล้วชอบมากเลยวันนี้ต้องมาซ้ำค่ะสำหรับใครที่อยากลองทานนะคะโจมาก็จะเป็นคาเฟ่ชื่อดังของหลวงพระบางมีให้บริการอยู่2 สาขาค่ะสาขาแรกจะอยู่บนถนนเจ้าฟ้างุ้มใกล้ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะอีกสาขาหนึ่งนะคะจะอยู่ริมถนนสิงห์ราชค่ะเมนูที่นี่นะคะก็จะมีตั้งแต่แซนด์วิชเบอร์เกอร์เค้กไอติมกาแฟไปจนถึงสมูทตี้ต่างๆเลยค่ะเยอะแยะมากมายสามารถเลือกทานได้ตามที่ชอบเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานกลูเตนนะคะก็จะมีเมนูที่เป็นกลูเตนฟรีด้วยค่ะอาหารที่นี่จะพอร์ชั่นใหญ่นิดนึงค่ะใครที่ทานไม่เก่งนะระวังว่าอย่าสั่งเยอะเพราะเดี๋ยวจะทานไม่หมดแต่สำหรับกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะหมดเกลี้ยงกินเสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถ2 แถวไปที่น้ำตกตาดกวางสีกันค่ะระหว่างทางมันค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะแต่ก็ถือว่าเป็นการย่อยอาหารไปในตัวค่ะตอนนี้นะคะกบก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดกวางสีแล้วค่ะใครที่มาหลวงพระบางก็จะพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำตกที่สวยมากเลยเมื่อกี้คือกบเดินทางมาจากตัวเมืองหลวงพระบางนะคะนั่งรถ2 แถวมาเขาก็จะคิดราคาคนละประมาณ 100,000 กีบก็จะประมาณ400 กว่าบาทค่ะก็เวลานั่งมาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ50 นาทีแล้วก็ขากลับก็อีก50 นาทีคือทางมันค่อนข้างแบบเขย่าแล้วก็ขรุขระคล้ายๆเขาใหญ่นะคล้ายๆทางขึ้นเขาใหญ่แต่ว่ามันค่อนข้างขรุขระกว่าค่ะแล้วก็รถเขาก็จะมาจอดรอแล้วให้เวลาเรา2 ชั่วโมงแล้วก็ไปเจอที่หนึ่งข้างหน้าเนี้ยเขาจะมีเป็นเหมือนศูนย์อนุรักษ์หมีค่ะน่าจะเป็นหมีควายนะเดี๋ยวไปดูกันใครที่มาแนะนำให้ใส่รองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าเดินป่าหรือรองเท้าผ้าใบนะเพราะว่าพื้นมันค่อนข้างเดินยากนิดนึงแล้วมันก็จะลื่นๆด้วยความชื้นน้ำตกตาดกวางสีถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆแล้วก็สวยที่สุดของหลวงพระบางเลยค่ะนั่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงพระบางประเทศลาวประมาณ32 กิโลเมตรค่ะน้ำตกแห่งนี้จะมีจำนวนชั้นทั้งหมด4 ชั้นมีความสูงโดยรวมประมาณ75 เมตรค่ะแล้วที่เราเห็นว่าน้ำเนี่ยใสเป็นสีฟ้าเขียวมรกตเนี่ยเพราะว่าที่นี่เขาเป็นน้ำตกหินปูนค่ะน้ำในน้ำตกก็เลยมีสีเขียวสวยแบบนี้แหละแล้วก็ภายในน้ำตกเนี่ยนะคะเขาจะจัดการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยมากมีแยกโซนทานอาหารแยกโซนเล่นน้ำแล้วก็มีพื้นที่สำหรับจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะฟ้าเลยค่ะสีเหมือนทะเลภาคใต้บ้านเราเนี่ยแล้วก็ใส่จนถึงปลาด้านล่างสวยมากๆ
รงนี้สวยมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำตกไหลๆขั้นไหลลงไปด้านล่างแล้วก็ด้านล่างมันเหมือนเป็นถ้ำด้วยอ่ะเหมือนเกือบจะเป็นจุดชมวิวที่เกือบจะสูงที่สุดแล้วแหละน้ำตกสูงมากระหว่างเดินเล่นชมเมืองกบก็จะมาเล่าประวัติของหลวงพระบางคร่าวๆกันดีกว่าค่ะเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองเอกของแขวงหลวงพระบางประเทศลาวอยู่ทางภาคเหนือของประเทศค่ะตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำคานซึ่งจะไหลมาบรรจบกันซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยจะเรียกว่าปากคานเป็นเมืองที่องค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นมรดกโลกด้วยค่ะหลวงพระบางได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกด้วยเหตุผลที่ว่ามีวัดวาอารามเก่าแก่มากมายแล้วก็มีบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์โคโลเนียลสไตล์ค่ะตัวเมืองจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งไหลมาบรรจบกันท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามค่ะแล้วก็ชาวหลวงพระบางก็จะมีบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักเป็นมิตรแถมยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามด้วยค่ะเดินเยอะก็เริ่มหิวค่ะกบก็เลยแวะทานอาหารริมแม่น้ำค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยแถมอาหารยังอร่อยด้วยค่ะอาหารที่ทานวันนี้คล้ายๆอาหารอีสานบ้านเราเลยค่ะก็จะมีส้มตำแต่ว่าตำที่นี่ก็จะเป็นตำหลวงพระบางค่ะเป็นเส้นใหญ่ๆนะแล้วก็มีหมูทอดแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็นลาบค่ะวัดเชียงทองนะคะซึ่งเวลาเดินขึ้นมาเนี่ยจะต้องมาซื้อตั๋วก่อนค่าเข้าคนละ 20,000 กีบอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็เอา254ไปหารเนาะแล้วก็
ด้านในสวยมากคือวัดเนี่ยเป็นวัดที่ค่อนข้างเก่าแก่มากๆเลยคือดูจากสถาปัตยกรรมเนาะแล้วก็ด้านข้างวัดเนี่ยที่กบเห็นก็คือเขาจัดเป็นศิลปะแบบลงรักปิดทองลองดูถึงแม้ว่าหลวงพระบางจะมีวัดวาอารามอยู่มากมายนะคะแต่ว่าวัดเชียงทองเนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นวัดที่สวยงามที่สุดในหลวงพระบางเลยล่ะค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมล้านช้างที่ใครไปเยือนหลวงพระบางแล้วก็ไม่ควรพลาดการเข้าชมอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะวัดเชียงทองถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2103 ค่ะโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรล้านช้างและล้านนาพอปี 2430 ก็เกิดอัคคีภัยครั้งใหญ่ที่เผาผลาญเมืองหลวงพระบางค่ะสิ่งก่อสร้างสำคัญทั้งหมดของวัดเชียงทองเลยทั้งพระอุโบสถซุ้มประตูโขงพระธาตุหอไหว้น้อยหอไหว้สีกุหลาบหอไหว้หลังพระอุโบสถหอกลองหอราชโกศเจ้ามหาชีวิตสีสว่างวงศ์ทุกอย่างยังคงอยู่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมทุกประการค่ะถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้เห็นความสวยงามของวัดเชียงทองในปัจจุบันนี้ค่ะทุกๆเช้านะคะเจ้าอาวาสของวัดเชียงทองจะเป็นพระรูปแรกที่เดินนำขบวนเหล่าพระภิกษุสงฆ์ไปตักบาตรข้าวเหนียวค่ะส่วนในช่วงกลางวันเราจะเห็นได้ว่าจะมีพระเนนมานั่งอ่านตำราศึกษาพระธรรมนั่งสนทนาธรรมแล้วก็มีการทำความสะอาดวัดกันตามปกติค่ะส่วนในตอนเย็นพระเนนที่วัดเชียงทองก็จะพากันเข้าโบสถ์ทำวัดเย็นเช่นเดียวกับวัดอื่นๆในหลวงพระบางค่ะวันนี้ดึกแล้วขอตัวกลับไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะกับ EP 3 ค่ะบ๊ายบาย